คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมซื้อเราเตอร์มาแต่ทำยังไงก็ตั้งค่าไม่ได้หรือตั้งค่าไม่เป็นเมนูการตั้งค่าก็เยอะจนทำให้เราลายตาไปหมดทำให้เราบางครั้งหัวร้อนจนไม่รู้จะทำยังไงแต่ปัญหานั้นจะหมดไปด้วยเราเตอร์จาก EDMAC รุ่น BR6478AC ที่ตั้งค่าได้ง่ายแสนง่ายมาพร้อมกับโหมดการทำงานมากถึง5โหมดแถมยังเลือกโหมดการทำงานได้ดังนี้โหมด Wi-Fi Router โหมด Access Point โหมด Wi-Fi Extender หรือ Repeater โหมด Wi-Fi Bit และโหมด WASP งั้นเราก็มาดูเลยครับว่าเราเตอร์ตัวนี้มันจะตั้งค่าง่ายแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเกาะ Wi-Fi EDMAC Setup ก่อนนะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ 192.168.9.2 และเลือกโหมดที่เราต้องการจะใช้งานเช่นเราเตอร์ให้ต่อสายอินเทอร์เน็ตเข้าพอร์ต WAN หรือโหมด Access Point ให้ต่อสายอินเทอร์เน็ตเข้าพอร์ต LAN หรือ Wi-Fi Repeater หรือ LAN Extender ให้เราทำการเกาะ Wi-Fi จากเครื่องต้นทางทำการสแกนหาคลื่น 5G ที่เราต้องการเกาะและใส่รหัสให้ถูกต้องจากนั้นรอจนกว่าจะนับเสร็จจากนั้นจะเป็นการตั้งค่าของ Wi-Fi 2.4 เลือกคลื่นที่เราจะต้องการเกาะและก็ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องทำการกด Next และรอนับจนถึง 100พอนับเสร็จจะมีหน้าสเตตัสเด้งขึ้นมาให้เราดูว่าเราทำการเกาะ Wi-Fi ตัวนั้นถูกหรือไม่แล้วก็กด Next ข้ามไปอีกครับรอจนกว่ามันจะนับเสร็จจนถึง 100แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับเราลองมาเกาะดูกันเลยว่ามันจะใช้งานเน็ตได้ไหมจากที่ผมกด Next มาอย่างเดียวนะครับแทบจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะเลยเข้า YouTube ก่อนโอเคเน็ตมาแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับตั้งค่าง่ายมากเลยใช่ไหมครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าราคาเป็นยังไงราคาปกติอยู่ที่ 1,990 บาทสั่งเลยตอนนี้ลดทันทีเหลือ 1,790 บาทรับประกันสินค้าตลอดอายุการใช้งานจากบริษัท King IT วันนี้ผมขอแนะนำอุปกรณ์เพียงเท่านี้สวัสดีครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 Facebook www.facebook.com/kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit และเช่นเคยครับรับประกันตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้นสวัสดีครับ